วันนี้ขอนำเสนอ Rode Accessories ยาวๆมันเยอะ เดี๋ยวว่ากันครับ เยอะสวัสดีครับ ผมเอกฟิวชั่นครับ และผม Day Fusion ครับ เรามาพร้อมกับเสื้อรุ่นใหม่ New เป็นโปโล ไม่ใช่เป็นทีเชิ้ตแล้ว ใช่เสื้อใหม่เสื้อใหม่ วันนี้เรามีอะไรมา วันนี้จะเป็น Accessory ของ Rode ครับ ซึ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้มันแค่เล็กน้อย ผิว ผิว สิว จริงๆมีเยอะกว่านี้อีก จะได้รู้ว่าซื้อโหลดไปแล้วมันทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดเยอะแยะ นี่แค่ตัวอย่าง แล้วก็มันอะไรเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวมาว่ากันไหม อีกสักครู่ครับ อีกสักครู่เดี๋ยวกลับมาากลับมาแล้ว พูดถึงโหลดไมโครโฟนเนี่ยเขาผลิตไมโครโฟนออกมาเนี่ยเยอะมากนะพี่ไม่ว่าจะขนาดเล็กขนาดใหญ่ตั้งแต่ใหญ่เริ่มเทิมไปจนถึงเล็กกระจิ๋วหลิว เอาแบบที่พูดเมื่อกี้ได้ไหม จำไม่ได้ จำไม่ได้แล้วใช่ไหม ใหญ่โตโอฬาร แล้วใหญ่โตโอฬาร มีตั้งแต่ขนาดใหญ่ถึงขนาดเล็กเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาสินค้าโหลดเนี่ยเวลาเราซื้อไปใช้อ่ะ ครับ เบื้องต้นเลยคือเราสามารถคาดหวังได้ว่าเราจะใช้งานได้ตามคุณลักษณะ ใช่ ที่ ครับ ที่ระบุไว้เพียงแต่ว่า แน่นอน ในบางครั้งถ้าจะทำให้ขยายขอบเขตของการใช้งานให้มันเพิ่มมากขึ้นบางครั้งการซื้ออุปกรณ์เสริม หรือที่เรียกว่า ตัวช่วย accessory มันก็มีความจำเป็น มีความจำเป็น ซึ่งจริงๆโหลดเราได้ผลิตอุปกรณ์เสริมสำหรับ Product ของเราแทบ ครบ จะทุกชนิด ครบทุกชนิด พี่เดว่า ครบทุกชนิดเลยครับ มีอะไรบ้าง มีเยอะแยะนะพี่ตั้งแต่ไมค์ที่บอกว่าไมค์ตัวใหญ่ไปถึงยันไมค์ตัวเล็กเนี่ยนะฮะ อ่า ตัวใหญ่เนี่ยเราก็มีพวกช็อคเมาส์อะไรต่างๆ นี่ เย นี่ เยอะแยะ นี่ เนี่ยนะครับช็อคเมาส์มีป๊อปฟิลเตอร์อะไรเนี่ยพร้อมสำหรับทุกรุ่นเลยนะฮะ ใช่ แต่ไม่ใช่ว่ารุ่นนี้ไปใส่กับรุ่นนั้นไม่ได้รุ่นนั้นใส่รุ่นนี้ไม่ได้ไม่ใช่นะครับเราสามารถอยากจะแอปพลายไงก็ใช้ได้ มันก็ใช้กัน ใช้กันได้หมด ร่วมกันได้ เหมาะกับทุกงาน อ่า ใช่พี่อย่าง ใช่ เนี่ยอย่างพวกนี้ก็เป็นสำหรับพวกไมโครโฟนที่เป็นถ่ายนอกสถานที่ กันเสียงลม วิดีโอการเสียงลมเลย ที่เขา เสี เรี ย ย ง กว่า ตาม Dead Cat ตัวนี้ Dead Cat หรือ Pop Filter Pop Filter ฟิลเตอร์จะเป็นแบบนี้ อันนี้ Dead ก็ Cat Dead Cat ป๊อปฟิลเตอร์แบบนี้ก็มีนะครับเรามีหลายรุ่น โอเค เยอะมากนะฮะ เผื่อใครเอาไปวางไว้ที่บ้านแล้วหมาคิดว่าเป็น ไม่ต้องห่วงมันไม่วิ่งหนีเพราะมันเป็นแมวตายแล้ว อ๋อ มันฆ่าไปก็มาซื้อใหม่ได้ ซื้อใหม่ได้ ซื้อใหม่ ใช่ ได้ ครับอย่างตัวนี้นี่ก็จะเป็นขาตั้งสำหรับไมโครโฟนที่เป็นแพร โอ้ เป็นแมทแพรนะครับอันนี้ก็เหมาะกับพวก M5 นะครับหรือจะเป็นไมค์ชนิดอื่นก็ได้นะครับจะเป็น NT หรือ NT2 ใส่ก็ได้หมดที่ไม่สำคัญเลยครับมันเป็นไมค์สำหรับไมค์วิธีการอัดเสียงแบบ ที่ผมสงสัยคือ แบบ ไอเนี่ย ครับ ผมมองข้างหลังเนี่ยผมนึกว่ามันเหมือนลูกบิดประตู ไม่ใช่ใช่ไหมมันคือ ฝั อะ ก ไร บัวพี่ อ๋อ อาบน้ำ ไม่ใช่มันคืออะไร อันนี้สำหรับไซส์สำหรับไมค์ช็อตกันพี่ อ๋อช็อตกัน ใช่ครับไมค์ช็อตกันครับหรือว่าใส่กับพวก อ๋อ บลิมที่เป็นแบบมีที่คุมอ่ะคุมงานใหญ่ๆนะเป็นบลิมไมค์นะครับ อันนี้ก็สำหรับ ใช็ต อันนี้ก็สำหรับงานบรอดคาสต์ ใช่บอร์ดครับที่เป็นขาตั้ง นี่ เป็นขาตั้งไมโครโฟนแบบนี้นะฮะเนี่ย ใช้ในสตูดิโอก็ได้นะครับหรือว่าสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์จะได้หมดนะครับจะติดกำแพงติดข้างฝาติดเพดานติดได้หมด แข็งแรงทนทาน แข็งแรงทนทานแน่นอน คือเรียกง่ายๆว่าอ c เซสซอรี่ของทุกอย่างของไมโลดเนี่ยเรามีให้ เพีย พ บ ร้อม พร้อม ที่เห็นเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับอันนี้ก็โอ้ยอันนี้ก็นี่ที่เมื่อกี้เราเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมนี่คล้ายๆอันนี้ก็ได้พวกไออะแดปเตอร์ต่างๆ อะแดปเตอร์ในการ ครบ แปลงขา มีครบทุกสายพันธุ์ โอ้เฮ้ยอันนี้ ไม่ว่าจะแปลงเป็น3รู5 อันนี้ รู อุปกรณ์อ็อกเซสซอรี่ไม่ใช่เรื่องของ ใช่ครับส่วนอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้คือของช่างภาพ เมื่อกี้เขาเช็คสีเขาลืมวางไว้ไม่ใช่เหรอ อันนี้ของช่างภาพอันนี้ไม่เกี่ยว วางไว้เดี๋ยวต้องเทคอีก ใช่ พอแล้ว ผม อย่าไปยุ่งกับ ก็ เขา ถ้าอยากจะรู้ว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนพี่เราสามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของ ใช่ Fusion ใช่ Stylist ได้นะครับ แล้วก็เช็คดูว่า มี อ็อกเซสซอรี่ทั้งหลายแต่ละอย่างมันใช้กับ อะไรได้บ้าง อุปกรณ์ของคุณหรือเปล่า ใช่ นะครับ แมทกันไหม แล้วก็เข้ามาช่วยกัน สับตะไคร้ Subscribe กดไลค์กด นะ แช ครับ ร์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราสองคน ใช่รับที่มี Fusion YouTube ใช่ Fusion Channel Fusion Channel ใช่ YouTube นะครับ แล้วก็มาพบกับเราพวกเรา2คนได้ที่ Block G Block G RCA นะครับมาชมสินค้ามาชมอะไรได้ นะครับมาเจอพี่เอกกับผมนี่แหละ นะครับ เดินเล่นอยู่แถวนี้นะครับ ถูกใจก็ซื้อกลับไปเลย ซื้อกลับไปเลย นะครับ วันนี้ ก็ ก็ คงจะเอาแค่นี้ก่อน เท่านี้ก่อน ครับ แล้วพบกัน คราวหน้า สวัสดีค ส รับ วัสดีครับ